ให้หนูรักกันเยอะๆนะคะ เพลงรักไข่พี่นุ้ยเหรอ รักไข่นุ้ยค่ะ ทุกเช้าพร้อมกว่าด้วยเบอร์ดี้3 in 1 เอสเพรสโซ่น้อยลงไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยรักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่บ้านพี่หมูมาชูมาพวงแล้วไม่แท่งเดียวก็บังลมเปิดมาปีทุกงานสนใจรอมาลีพาน้องสนุกข้าวของเงินทองวันก่อนในหัวดูตัวและชอบจะมอบของขวัญรถคันยาวใหญ่แต่เป็นรถไฟ ใครได้ขนมเพชรอ่ะ ใครได้อ่ะ เสียหลายรายว้าวไปเที่ยวภูเก็ตน้ำใสอาจสวยเสด็จเป็นแค่บุญดาวก็พี่สวยระดับโลกไม่ชื่อเลยล่ะทางรำสวยงามใส่ขาวเอาไทย ผมมันชอบแกล้งเยอะมาก โอ้ละทุกวันฉันไม่ไปกับใครสักทีไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยหัวเกาะสมุยยังลืมเลยพี่ใครอื่นเป็นโลกมาชอบไม่ผ่านละน้องไปน้องพันเองเพียงแต่พี่ยินไม่ยอมทุกอย่าง มันชอบแกล้งเยอะ มันไม่เชื่อหรอกแบบมันไม่ให้หรอก มันก็แกล้ง มีเสียหลายรายมันก็น้องเที่ยวภูเก็ตดังน้ำใสอาสวยเสด็จ อะไรนะพี่ อ๋อ หนูต้องถ่ายงานอะไรอ่ะถ่ายขนมปักโกแลตอ่ะเขาแบบอยากได้ด้วยสมัยไหน ถ่ายขนมปักโกแลตนะ